ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับคือดาวที่ให้ชีวิตเราเลยก็ว่าได้แต่เคยคิดกันไหมครับว่าบางทีเนี่ยดาวดวงเดียวกันนี่แหละอาจจะกลายเป็นตัวการที่ทำให้เทคโนโลยีทั่วโลกปั่นป่วนได้เลยวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าพลังงานมหาศาลจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันทำให้ระบบสื่อสารของเราล่มได้ยังไงและนี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลยจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าดาวฤกษ์ของเราเกิดอาละวาดขึ้นมาคือเวลาที่มันปลดปล่อยพลังงานออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แสงแดดอุ่นๆที่เราเจอทุกวันนะครับแต่มันคือพายุพลังงานแบบขนาดยักษ์เลยที่พุ่งตรงข้ามอวกาศมาหาเราเต็มๆที่สำคัญเลยนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าพายุสุริยะเนี่ยมันไม่ได้มาตูมเดียวจบนะมันมาเหมือนกับการโจมตีที่มาเป็น3ระลอกเลยครับซึ่งแต่ละระลอกเนี่ยนะทั้งความเร็วลักษณะแล้วก็ความเสียหายที่มันสร้างเนี่ยโอ้โหแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับโอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่านั่นก็คือการระเบิดบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผู้ร้ายตัวหลักๆอยู่2ชนิดที่เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมดนี้แหละครับคือต้องบอกเลยว่า2อย่างนี้มันต่างกันสุดขั้วเลยนะลองนึกภาพตามกันดูนะครับตัวแรกเปลวสุริยะหรือโซลาร์แฟลร์เนี่ยมันเหมือนกับแสงแฟลชกล้องถ่ายรูปอะครับคือมันสว่างวาบขึ้นมาเป็นแค่พลังงานรังสีเพียวๆเลยแต่ไอตัวที่2นี่สิการปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ CME เนี่ยอันนี้แหละของจริงมันเหมือนลูกปืนใหญ่ที่ยิงสสารย้ำว่าสสารนะครับออกมาจากดวงอาทิตย์เป็นก้อนมหึมาเลยและประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะมันคือเรื่องของ timing หรือจังหวะเวลาครับเพราะว่าผลกระทบแต่ละระลอกเนี่ยมันจะเดินทางมาถึงโลกเราไม่พร้อมกันไงครับเริ่มตั้งแต่ระลอกแรกที่เร็วมากมาถึงใน8นาทีไปจนถึงระลอกสุดท้ายที่อาจจะใช้เวลาเดินทางเป็นวันๆเลยเอาล่ะมาเริ่มกันที่ระลอกแรกสุดเลยที่มันเดินทางมาถึงเร็วที่สุดถามว่าเร็วแค่ไหนนะล่ะครับก็ต้องบอกว่าเร็วเท่าแสงเลยครับใช้เวลาแค่8นาทีเท่านั้นเองจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกเราการรบกวนระลอกแรกเนี่ยครับเขาเรียกกันว่า R blackout หรือก็คือสัญญาณวิทยุดับนั่นแหละครับสาเหตุของมันก็คือรังสี X ความเข้มสูงที่มากับโซลาร์แฟลร์นะครับมันพุ่งเข้ามาป่วนชั้นบรรยากาศที่เรียกว่าไอโอโนสเฟียร์ซึ่งไอ้เต้าชั้นเนี้ยปกติมันทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนคลื่นวิทยุให้เราแล้วมันก็ดันไปเกิดตรงฝั่งของโลกที่กำลังรับแดดอยู่พอดีเป๊ะเลยลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับพอดวงอาทิตย์เกิดโซลาร์แฟลร์ปุ๊บรังสี X ก็พุ่งมาเลยครับใช้เวลา8นาทีถึงโลกแล้วก็ตรงเข้าไปอัดพลังงานใส่ชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า D layer จนมันเปลี่ยนคุณสมบัติไปเลยคือจากที่เคยเป็นเหมือนกระจกช่วยสะท้อนคลื่นวิทยุนะมันกลับกลายเป็นเหมือนฟองน้ำที่ดูดซับคลื่นวิทยุความถี่สูงจนเกลี้ยงแล้วผลคืออะไรล่ะครับก็คือการสื่อสารวิทยุในซีกโลกฝั่งที่โดนแดดอยู่เนี่ยดับวูบไปเลยชั่วขณะโอเคพอแสงแฟลชจากระลอกแรกผ่านพ้นไปแล้วคราวนี้ถึงคิวของสะเก็ดระเบิดของจริงแล้วครับคือระลอกที่2เนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังงานรังสีเหมือนรอบแรกแล้วนะแต่มันเป็นอนุภาคเป็นสสารจริงๆเลยที่ถูกยิงออกมาจากดวงอาทิตย์แน่นอนว่าอนุภาคพวกนี้มันเดินทางช้ากว่าแสงอยู่แล้วครับมันก็เลยอาจจะใช้เวลาตั้งแต่20นาทีไปจนถึงหลายๆชั่วโมงเลยกว่าจะเดินทางมาถึงโลกของเราผลกระทบในระลอกนี้เขามีชื่อเรียกว่า S blackout หรือพายุรังสีสุริยะครับทีนี้ตัวการหลักคืออนุภาคของจริงแล้วนะไม่ใช่รังสีพออนุภาคพวกนี้มาถึงโลกปุ๊บสนามแม่เหล็กโลกของเราก็จะทำหน้าที่เหมือนท่อดึงอนุภาคพวกนี้ให้พุ่งเข้าไปอัดกันแน่นที่บริเวณขั้วโลกซึ่งผลก็คือมันไปทำให้สัญญาณวิทยุแถบขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ถูกดูดกลืนอย่างรุนแรงเลยครับหรือที่เขาเรียกทางเทคนิคว่า polar cap absorption นั่นเองและแล้วก็มาถึงระลอกสุดท้ายครับนี่คือเมนอีเวนต์ของจริงเป็นคลื่นที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้คือมันอาจจะเดินทางช้าที่สุดนะใช้เวลาเป็นวันๆเลยแต่เชื่อเลยครับว่าพอมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยผลกระทบของมันรุนแรงกว่า2ระลอกแรกแบบเทียบกันไม่ติดเลยใช่แล้วครับนี่คือการมาถึงของเจ้า CME หรือลูกปืนใหญ่จากดวงอาทิตย์ที่เราพูดถึงกันซึ่งการเดินทางของมันเนี่ยอาจจะใช้เวลานานสุดๆถึง5วันเลยทีเดียวผลกระทบจากลูกสุดท้ายนี้เขาเรียกว่า G blackout หรือพายุแม่เหล็กโลกครับมันคือการปะทะกันแบบซึ่งหน้าเลยนะระหว่างก้อนพลาสมาขนาดยักษ์จากดวงอาทิตย์กับเกราะป้องกันของโลกเราซึ่งเกราะที่ว่านี้ก็คือสนามแม่เหล็กโลกของเรานั่นเองครับแล้วการปะทะครั้งนี้เนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆเลยมีตั้งแต่ปรากฏการณ์ที่สวยงามอย่างแสงออโรราที่สว่างไสวจนเห็นได้ในที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไปจนถึงสิ่งที่น่ากลัวมากๆอย่างกระแสไฟฟ้าที่ถูกเหนี่ยวนำขึ้นมาในสายส่งไฟฟ้าของเรา
ซึ่งไอกระแสไฟฟ้านี่แหละครับที่อาจจะทำให้หม้อแปลงระเบิด แล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งเมืองล่มได้เลย ให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ R-Law Blackout เนี่ยมากับรังสี ใช้เวลาแค่ 8 นาที ก่อกวนวิทยุฝั่งที่โดนแดดอยู่ ส่วน S Blackout มากับอนุภาคครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อย ก่อกวนวิทยุแถวๆขั้วโลก และสุดท้าย G Blackout อันนี้ตัวใหญ่เลยมากับ CME ใช้เวลาเป็นวันๆแต่กวนสนามแม่เหล็กโลกทั้งใบเลยครับ แต่ว่านะครับพายุที่รุนแรงขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ใหญ่กว่าของดวงอาทิตย์ซึ่งก็จะมีทั้งช่วงที่มันสงบกับช่วงที่มันคึกคักเป็นพิเศษมันเหมือนกับจังหวะการเต้นของหัวใจเลยครับดวงอาทิตย์ก็มีวัฏจักรของมันเหมือนกันมันจะสลับไปมาระหว่างช่วงที่สงบเสงี่ยมกับช่วงที่คึกคักตลอดเวลาโดย1รอบวัฏจักรเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ11ปีครับและแน่นอนว่าช่วงที่มันคึกคักเนี่ยแหละคือช่วงที่พายุรุนแรงๆมักจะเกิดขึ้นคือในช่วงที่ดวงอาทิตย์สงบนะครับชั้นไอโอโนสเฟียร์ของเราก็จะนิ่งๆเสถียรเหมาะกับการสื่อสารทางวิทยุมากๆเลยแต่พอเข้าสู่ช่วงที่มันคึกคักเท่านั้นแหละชั้นบรรยากาศก็จะถูกปั่นป่วนจนเลอะไปหมดเลยครับเหมือนน้ำที่กำลังเดือดพล่านไม่มีผิดแล้วนี่แหละครับคือต้นตอของปัญหาทั้งหมดที่เราคุยกันมาทีนี้คำถามก็คือแล้วเรารู้ล่วงหน้าได้ยังไงล่ะว่าพายุกำลังจะมาแน่นอนครับว่าเรารู้ได้นักวิทยาศาสตร์เขามีเครื่องมือเจ๋งๆหลายอย่างเลยที่ใช้เฝ้าระวังสิ่งที่เราเรียกว่าสภาวะอากาศในอวกาศกันแบบ24ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลยก็คือ KP Index ครับให้คิดซะว่ามันคือมาตราวัดความปั่นป่วนของสนามแม่เหล็กโลกอารมณ์เดียวกับมาตราวัดความรุนแรงของแผ่นดินไหวเลยครับยิ่งค่า KP Index สูงเท่าไหร่ก็แปลว่าพายุกำลังถล่มโลกเราอย่างรุนแรงมากเท่านั้นงั้นเรามาสรุปกันอีกครั้งให้จำขึ้นใจเลยนะครับการโจมตีจากดวงอาทิตย์มาเป็น3ระลอกจำง่ายๆเลยครับระลอกแรกรังสีมาใน8นาทีระลอก2อนุภาคมาในไม่กี่ชั่วโมงและระลอกสุดท้าย CME ก้อนใหญ่มาในหลายวันแต่ละระลอกมีเวลาและผลกระทบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยและสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันด้วยไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตมันหมายความว่าเรากำลังทำให้ตัวเองเปราะบางต่ออารมณ์ที่แปรปรวนของดวงอาทิตย์มากขึ้นกว่ายุคไหนๆในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหรือเปล่าซึ่งนี่แหละครับอาจจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติต้องเผชิญในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้